แล้วเจอกันนะคะแค่เข้ามาใกล้แล้วจะรู้ว่าใช่กับงาน Open House 2018 29 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนี้แล้วพบกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย